ใส่วะทุกคนก็คือมื้อนี้เนาะเฮานอนอยู่ในป่าคนเดียวนะนอนอยู่ในเถียงนาซึ่งเถียงนาของเฮานะมันจะห่างจากหมู่บ้านหลายกิโลเมตรเลยทีเดียวแหละแต่ก็จะห่างจากเถียงของแบบแต่ละคนนะเพราะว่าในจุดที่เฮาอยู่นี่เนาะบ่มีคนสินอนแล้วนะทุกคนที่จริงมันก็มีเถียงอยู่หลายเถียงแต่มันจะเป็นเถียงที่ห่างนะแต่ก็เลยบ่มีคนนอนทุกคนมาฮอนอีกแล้วโอ้โหขออยู่ไสวะเอาทุกคนคือสิมาฮอนฮอนเป็นระยะทุกคนบ่จักสิหัวสิเฮ็ดจังไดทุกคนผ้าห่มพันอยู่นอกทุกคนตอนนี้คือข่อยนะเข้ามาอยู่ในมุ้งแล้วแต่ว่าข่อยลืมเอาผ้าห่มข่อยอยู่นอกผ้าห่มข่อยปะอยู่อันนี้ทุกคนตั้งแต่ข่อยนอนหน้ามานะทุกคนหมาบ่ข่อยสิหอนทุกคนอย่าตื่นหน้าข่อยเด้อตอนนี้เพราะข่อยเอาไผ่ส่องข่อยยันมันบ่เห็นหุงนะข่อยบ่กล้าออกไปเอามุ้งข่อยบ่กล้าออกไปเอาผ้าห่มเนี่ยมันหอนแบบเนี้ยทุกคนเพอมื้อนี้มันเป็นมื้อวันศีลแน่เขาก็บ่ฮู้ว่ามันหอนมันหยังอะนะคือสิหอนซื่อๆเนาะว้ายทุกคนตอนนี้หมาหอนอีกแล้วข่อยเสียจังไดดีข่อยนอนคนเดียวทุกคนมันหาวแบบนี้มันหอนแบบนี้ก็เสียวใส่ได้ก่อนทุกคนตอนนี้เฮาสิขอยองออกไปเอาอันนั้นออกไปเอาข่อยจะออกไปเอาอันนั้นผ้าห่มข่อยอยู่พี่ทุกคนโอ้ยทุกคนส่องมาทางนี้ก็เป็นประตูอะนะประตูแล้วมันก็มีเดือนนะฮะก็คันสีอาร์ตผัดวายันฮอดได้ผมแล้วทุกคนอันนี้ผมเห็นเขาเฮ็ดคอนเทนต์เลยแบบหมาทางบ้านทางเฮือนเขาจะเบิ่งพูดผมเห็นทางเฮือนทางโดงเบิ่งนั่นนะก็ฮอนนั่นนะฮอนทุกคนอยากตุ่มผ้าห่มก็ฮอนแห้งสภาพค่อยตอนนี้